โอ๊ยนี่พวกหล่อนมีใครร้อนเหมือนฉันปะโอ๊ยแกฉันร้อนไม่ใครร้อนเหมือนฉันบ้างไหมเนี่ยโอ้ my god โอ้ my god เครื่องยนต์ของรถนั้นระบายความร้อนด้วยน้ำถ้าความร้อนขึ้นอาจจะมีน้ำพองในระบบ ถ้าเราเติมน้ำก็จะทำให้เครื่องหายร้อนเธอก็ไปเติมเองซะสิเติมตรงไหนวะโอ๊ยนี่เธอไม่รู้เหรอก็เติมใต้ฝากระโปรงไงไหนวะไม่ใช่กระโปรงนี้เว้ยกระโปรงนู้นกระโปรงรถจะไปรู้เหรอเรียนมาแต่ไม่เคยทำเลยสักอย่างโอ๊ยตอนไปเติมน้ำมันอ่ะมันมีน้ำแถมมาอยู่ท้ายรถไงก็ไปเติมสิยันหล่อนเนี่ยตอนเนี้ยน่ากลัวเมือกหมดแล้วโอ้ my god แม่โคตรร้อนเลยอ่ะไม่ได้เลยเฮ้ยเติมไม่ได้ว่ะการน้ำชาอยู่ในกระเป๋าไหนวะชิลเกินไปป่ะจะอยากจิบน้ำชาอะไรตอนนี้ป้าจริงๆนุ่นอยู่ในกระเป๋าสีชมพูด้านหลังอะชงเสร็จแล้วอะเอามาให้ด้วยนะเกิดอะไรขึ้นก็แค่เติมน้ำเข้าไปเฉยๆเองเติมเข้าไปตรงไหนตรงนี้ไงรูปการน้ำชาเดี๋ยวนะนั่นมันช่องเติมน้ำมันเครื่องก่อนมันทำรถพังไปแล้วอ่ะสงสัยอ่ะเราต้องเดินไปหาคนช่วยแล้วแหละแล้วเราจะเดินไปทางไหนกันดีทางนู้นโอ๊ยจะไปทางไหนก็ไปเฮ้ยนี่มันกี่โมงแล้ววะเราไม่มีนาฬิกาว่ะเฮ้ยมังกรแกมีนาฬิกานี่ไม่มีก็เราเห็นแกใส่เมื่อตอนกลางวันอะที่แกยกขึ้นมาบังแดดอะเราคือเพื่อนไปแล้วอะเพื่อนคนไหนก็เพื่อนตายแล้วไงถามได้จริงด้วยโง่อยู่นั่นแหละโทรศัพท์ก็มีอะทำไมไม่เอาขึ้นมาดู3 ทุ่มแล้วนี่เราเพิ่งเดินมาได้ชั่วโมงเดียวเองเหรอเนี่ยหิวน้ำจังเลยยายแกแบกน้ำมาด้วยนี่น้ำพวกเราหมดแล้วอะหมดแล้วเฮ้ยจะกินเข้าไปทำไมเยอะแยะเมื่อเราต้องเดินทางไกลเราต้องสะสมน้ำไว้ให้มากๆเหมือนดังอูฐที่สามารถตรากตรำอดน้ำได้ในกลางทะเลทรายเฮ้ยน้ำเยี่ยวฉันยังเยอะกว่าเลยอ่ะโอ๊ยแต่ว่าขุ่นขนาดเนี้ยถ้าจะกินอ่ะก็คงต้องกองก่อนใช้ชุดแพรไม่ได้นะคะเนี่ย this is me บัตชานิกาโอ๊ยอีนี่เรื่องเยอะงั้นเดี๋ยวเราจัดให้พี่ตากล้องน่ะขอคนหน่อยดิฮะแพรแล้วก็ใช่ก่อนเลยว้ายแล้วกูล่ะเดี๋ยวเหมือนน้ำปลาหมึกผสมกะปิยังกับยกซีฟู้ดมาไว้ที่นี่เลยอ่ะแกทำได้ไงอ่ะอย่าบอกนะว่าแกมันเป็นเรื่องที่สุภาพบุรุษควรเสียสละเพื่อที่จะช่วยสาว
อีมังกร อีหนอนพิษ ใครฆ่าประเสริฐนั่นไง อีแพร อูดนะอูด อีกระเทยอูดแล้วดูดซ่วม สูบเข้าไปจะหมดถัง นี่แกยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าอีอูด ใครเผาเปล่าวะ คุณลุงค่ะ อะไรนะอีอูด เว้ยไข่ยะอูดนุ่น คุณลุงขายไก่ย่าง เฮ้ยลุง เฮ้ย จังเลยอ่ะสุกยังอะลุง ลุงมาที่ได้ไงอ่ะ มาได้ยังไงเนี่ย ถ้าไม่มีลุงมาขายไก่ย่างในป่า พวกเองคิดว่าละครไทยจะเอาไก่ย่างที่ไหนกิน ว่ะ จริงด้วย แล้วพวกเองอ่ะจะกินอะไร งั้นเอาตำไทยไม่เผ็ดตำส้มน้ำปลาเผ็ดๆอย่างเรื่องหนึ่งไก่ตัวหนึ่งปลาเผาหนึ่งข้าวเหนียว4คนน้ำแข็งแล้วเอาตำราเผ็ดกลางให้แพรด้วยนะคะ เลิศเลิศ ลุงคะ ขอน้ำเลยค่ะ โอ้ยอย่าพาดิวะโอนมึงนี่แหละ แบบนะพวกมึง อะไรเขื่อนจะแตกแล้วว่ะ ก็มึงกินน้ำเยอะขนาดนั้นน่ะ ก็สมน้ำหน้าแล้วแหละอีอูดแต่อย่าไปไกลนะ เดี๋ยวธรณีมันจะสูบเอา ไม่มีใครอ่ะจะสูบฉันได้หรอกมีแต่ฉันจะสูบดีไหมจ้ามังกร โอ้ยหล่อนแล้วมึงบาร์บี้แคะ ไปก่อนนะมึง เดี๋ยวมึง ฮะ ระวังตัวนะมันมืดอ่ะ ไม่ต้องห่วง ฉันมีไฟ ขอเถอะนะคะ ไปแล้วค่ะคุณพี่ สวยมาก โอ้ยมาอยู่กลางป่าอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยมันนี่เลยทุกคนเนี่ยฉันไปเจอพี่คนสวยนั่งเซลฟี่อยู่บนต้นไม้มา พี่เขาน่าจะรู้จักบ้านคนนะเธอ อีบาร์บี้กระดูกสั้นเนี่ย นอกจากวันๆที่มันจะอยากจะกินกูแล้วอ่ะ มันเคยสังเกตถึงอะไรที่มันผิดธรรมชาติบ้างไหมวะ ใส่ชุดไทยอยู่กลางป่ากลางดงแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ แกอย่าซีเรียสดีก็อาจจะควันหลงบุกเพก็ได้อ่ะ หรอวะ สวัสดีอเจ้ามาได้เยี่ยงไร กูบอกแล้วเห็นไหมควันหลงบุกเพ เออ จริงด้วย ตีน เจ้ามาเซลฟี่กันเถอะ ถ้าไม่ได้เซลฟี่เป็นกลุ่มนานแล้ว จะได้อัพIG แท็กคุณพี่รัวๆโอเคค่ะคุณพี่ เอกโพดีอุ๊เจ้าไปกันหมดแล้ว เสียดายจัง พักก่อน ปิดไฟสักทีเถอะอีดอก เดี๋ยวผีเห็น มึงอ่ะ ออกเจอแต่ผีนะไม่เจอคนเลยว่ะ นั่นดีด้วยไม่มีใครมาช่วยเราเลยโอ้ยหรือเราจะลองติดถ้ำแล้วไม่ต้องให้ใครมาช่วย แล้วพอมีน้ำหล่อๆเข้ามา ก็จะได้อุ้มฉันไป มังกรจะได้เห็นว่าฉันอะสำคัญแค่ไหน โอ้ย เฮ้ยมึง เราหาวิธีเรียกคนมาช่วยกันไหม เราจะเรียกไงล่ะ โอ้ยนี่แหละอย่าพูดเลยก็พูด ก็จุดไฟเผาป่าไปเลย อีบ้า โอ้ยแล้วจะให้ทำยังไงล่ะ
งั้น โทรเรียก เฮ้ย โทรศัพท์โง่ตั้งนาน ไม่มีสัญญาณ ไม่มีเหมือนกัน ไม่มีสัญญาณเหรอ ไม่มีโทรศัพท์ของฉันก็ไม่มี ฉันมี รอแป๊บเจอหรือยังอุ้ยโอ๊ย อีแพรมึงโทรเรียกคนหรือยัง ยัง แล้วมึงไปทำอะไรมา ถ้ามึงจะเม้นด่ากูขนาดนี้นะ เอาปืนมายิงกูเลยไหม สัญญาณผมดีขนาดนี้ แด่ทุกคนที่ห่วงผม ล้นทะลักสารธรรมชาติเน้นๆเกิน 40 ชนิด สารสกัดตัวไหนวะที่ยุค 4.0 ควรมีก็จัดมันล้นเต็มถึงโลกหน้า อย่าเชื่อจนกว่าจะได้ส่องผมอิ่มจนจุกเป็นยังไง เดี๋ยวได้รู้ Made in Korea งานก๊อปเกรดเกาหลีทุยไม่ใช่และใส่ใจทำมาขนาดนี้ ผมร่วง ผมพัง ผมเหยินผมฟู ผมเน่า ผมไม่เข้าใจ ผมไม่ค่อยสบาย ทุกปัญหาจะโคตรอีซี่เพราะนี่จะปัดรังควานให้ สูตรสำเร็จผมสวยในฝันที่ซาลอนชั้นนำของเกาหลีร่ำรองกำมากองอยู่ตรงเนี้ยหมดแหละ ไม่มีแก๊งป่นกวนกระบาลโนซิลิโคนโนพาราเบนโนสารอันตราย และไม่ตกค้างคลีนกว่านี้ก็น้ำเปล่าแล้วแหละ ไม่ต้องให้หมอฟันมาดู หรือหมอดูมาฟัน ก็รู้ว่าวาสนาดี ผมจะได้เจอโชคใหญ่ แบบไม่ต้องอาศัยบุญเก่า ดีคอนเซปต์แฮร์ Wi-Fi เชื่อมต่อสัญญาณผมสวยได้ทุกพื้นที่ จบ แยกย้าย ดูปากแพรนะคะ ให้ผมได้เชื่อมต่อสัญญาณดีๆ เหมือนยกซาลอนอันดับต้นๆของเกาหลี มาไว้ที่บ้านคุณ เฮ้ย ก่อนที่มึงจะขายของอ่ะ มึงโทรเรียกคนมาช่วยหรือยัง ก็มีแต่สัญญาณผมสวยอะแบบเนี้ยสัญญาณโทรศัพท์อะก็ไม่มีเหมือนกันด้วย โอ๊ย อีมึง Do not touch my hair อย่าปล่อยให้สัญญาณขาด เพราะอาจจะพลาดแบบนี้ เดี๋ยวนะ ดูมาถึงตรงนี้ มีอะไรจะให้ไม่มากเท่าไหร่ 100,000 แค่แชร์ประสบการณ์สัญญาณพลาดแบบนัวๆ ถูกใจเอาไป100,000 ง่ายโคตรดูเพิ่มในเพจเลยนะ เอ้า ตาเหลือกทำไม ไปสิครับ เหมือนยกซาลอนอันดับต้นๆจากเกาหลีมาไว้ที่บ้านพ่อมึงสิ